วันนี้ประกาศขอบคุณส.ส.2-3 ท่านนายก2-3 คนทั้งที่มาเยี่ยมเราเป็นท่านชาชาเชียงพิพงศ์เราจะเป็นท่านพรทางอินทร์เราจะเป็นท่านสุภทังต้องขำแล้วก็ท่านหลายคนนะเนาะท่านผู้เชี่ยวชาญพงมาเรื่อยๆหมดละนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้การสนับสนุนสนามนี้นะครับเราจะพูดถึงจนมาทั่วมาตอน